ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอเจ๊เต้นไหมยังเมียไม่โทรตามไม่อยากจะแยกกับเมียกับลูกมากอยากจะออกเป็นโสดคนเดียวแต่เต้นกลัวติดต่อเมียไม่ได้ติดต่ออะไรไม่ได้ก็เมียคุณเป็นคนถามมาถามเมียใครเต้นค่ะติดต่อใครไม่ได้ใครคะใครเหรอเอ้ยทุกคนเลยน่ารักทุกโลกเลยอ่ะคีย์เวิร์ดบางซีนผมไม่มีพูดแค่มีหลายซีนแต่ผมไม่ได้มีพูดเยอะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราสังเกตดีๆในเรื่องนี้นะครับโรสลินจะมีอุปกรณ์ก็คือไอคอนเครื่องหนึ่งไอ้แต่เครื่องนั้นที่อุปกรณ์ทำงานบททั้งนั้นเลยฮะแล้วก็ใช่บางฉากไม่ต้องจำเลยนะคะอ่านเอาเลยอ่ะใจเต้นเพราะความจำไม่ดีค่ะพอมาอ่านนะเต้นจำไม่ได้แต่ที่ใหม่เป็นคนที่เจหลอกไม่เคยหลุดจริงในคนเดียวเลยมันจะต้องจำมาจากบ้านแล้ว เพราะว่าถ้ามาแบบอุ้ยตายอ่ะแล้วเสร็จแล้วแบบทุกอย่างจะรู้ไปหมดแล้วก็จำไม่ได้แล้วก็จะโลกแล้วก็แบบตายแล้วการแสดงก็จะไม่ดีด้วยใจเต้นกันเก่าของเราเนี่ยค่ะโอ๊ยยากเลยนะเงียบเลยเงียบไปเลยอ่ะตรงนี้คุณตอบยากสุดนะบอกเลยตอบด้วยใจเฉยมากเฉยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมลบแฟนเก่าจากไอจีไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดมาสักทีไหมเห็นผมตื่นเต้นง่ายนะอะไรอ่ะปกติจริงๆก็ไม่รู้ปกติอะไรที่บ้านก็ตื่นมาแล้วตื่นก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกันเลยมันก็จำอะไรไม่ได้แล้วไงมันก็จะเต้นเพื่ออะไรอ่ะโหยหาอดีตวัยใกล้ๆกันคิดเหมือนกันคือมาอยู่ที่ว่าก่อนที่เราจะจำอะไรไม่ได้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนก่อนดีกว่าถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยเนี่ยก็จะเฉยๆแต่ส่วนใหญ่น่าจะไปสติหลุดตอนที่มันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ก็จะตื่นเต้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเฮ้ยแต่มิ้นเป็นคนที่ถ้าเกิดมิ้นลืมอะไรในอดีตมิ้นจะเริ่มแพนิคแล้วนะมิ้นรู้สึกว่ากลัวใช่ไหมมิ้นกำลังป่วยแล้วอะไรก็เก่งกินสลับกันหมดเลยว่ะคุณติดหวานมากค่ะคนชอบขนมเห็นไม่ได้ใจเต้นจริงๆค่ะในซีนติดหวานเลยเป็นก็แซวหมายถึงขนมไม่กล้าเล่นขนาดนั้นมีน้ำขิงให้คันนิกจิบแล้วแก้วเสียงใหญ่แค่เงินเอาจริงเอาใจเฉยเอาตอนนี้เลยไหมล่ะเอาตอนนี้กันแล้วก็เอาเรื่องต้องบินแล้วเนี่ยคือส่วนใหญ่ปัญหาเนี้ยมันจะเป็นเราที่ไปไม่ทันเราเลยวิ่งเฉยๆแล้วถ้าเพื่อนมาไม่ทันเพราะว่าเราเป็นคนวิ่งส่วนใหญ่เราจะใจเต้นเวลาที่เราเป็นคนที่ไปไม่ทันเหมือนกันครับเหมือนมีนะกลัวค่ะกลัวตกใจเบาชอบที่มืดเหรอปกติปิดไฟอยู่แล้วใช่ไหมปิดบ้างเปิดบ้างเอาดอกริมระเบียงบ้างพูดเรื่องอะไรกันนะริมระเบียงบ้างก็ได้ใช่แล้วแต่เนาะจ้าไอ้คนเดียวเลยไม่ต้องเลยอันนี้ต้องเคลียร์เปลี่ยนเถอะน้ำเสียงเมื่อกี้หนูต้องเคลียร์ยังไงฮะทำไมคุณใจเฉยใจเย็นอ๋อเป็นคนใจเย็นคงแบบเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ที่ตูดแล้วก็นั่งทับอะไรอย่างเงี้ยเหตุการณ์นี้มันเคยมีแหละไม่งั้นมันไม่อะไรอย่างเงี้ยไหนลองเล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟังหน่อยตอนนี้เขาโทรไปแล้วดีครับคุณจอมขวัญจี้เลยครับคุณจอมขวัญเขาคุยกับคุณได้แล้วคุณวุฒิโยนแทนให้เลยคารินเนี่ยโยนแทนให้เลย
หัวมิ้นก็คงคิดแล้วว่ามันต้องแก้ปัญหายังไงงั้นเขียนเอา แล้วก็เป็นจังหวะเดียวของชีวิตที่ทำให้เราได้เอาสติอยู่กับตัวเองเยอะๆก็เป็นวันของการปฏิบัติธรรมใจคงจะเฉยมาก สุดยอด เฮ้ยเหมือนเนี่ย เชื่อ ออร่า ก็ถ้าแค่วันเดียวก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ไม่ค่อยพูดครับ กับเมียเขาไม่พูดเหรอ ไม่ค่อยพูดแค่ส่วนใหญ่เมียใช้การกระทำเป็นตัว เฮ้ย เหมือนกันค่ะทำใจเหมือนมิ้นท์อะก็ถ้าสมมติถูกถามแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ทำใจ ใจ แล้วมุกออนเร็ว หน้าที่หนูเป็นหน้าที่พูดค่ะเพราะพูดไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบทำงานให้ลูกค้าได้ไม่ดีเรื่องงาน ใจเต้นเพราะว่าเป็นดีเจไง เดี๋ยวจัดรายการไม่ได้รายการไม่ได้ เรื่องเสียงเป็นเรื่องสำคัญ น่าจะอึดอัดครับ ใช่ เพราะปกติคนพูดเยอะ ไม่ค่อยพูด ไม่ เท่าไหร่ หยุดเลย ก็ปกติยิ่งพูดน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไม่ได้พูดก็จะยิ่งอึดอัดไม่ใหญ่ ไม่มันปกติไง มันไม่ได้แบบ ถ้าไม่มีสิบแปดใช่ไหม ใช่ ถ้าไม่มีจะรู้สึกใจเต้นเหมือนแบบพวกเราเล่นไม่ดีเหรอวะช่วงนี้ทำไมนายทำไมไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ปกติ เนาะ เพราะว่า แม่ก็ สายเปย์ตลอดอยู่แล้ว จริง คือถ้าไม่ซื้อมาเหมือนคาริสาบอกอะค่อยใจเต้น ใจเต้นเพราะว่าของกินมันดีอ่ะ แล้วก็ได้ลุ้นด้วยอ่ะ ใช่คือแต่ละอย่างว่า แบบต้องลุ้นว่าวันนี้เป็นอะไรอ่ะ เออ เหมือนเรามาช้อปปิ้งอ่ะ ไม่ได้มามาทำงาน ทัฟเฟิลไอ้ขนมปังใช่ดีงาม ใส่เปย์